วันนี้มารับชมกับน้องเพนคิดซ่ากันอีกเช่นเคยนะคะซึ่งในครั้งนี้น้องเพนจะมารีวิวลาบูบูนะคะก็จะมีสีเขียวสีชมพูสีเป็นสีออกเหลืองๆครีมๆแล้วก็สีฟ้าสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็สีเมล็ดอะไรสักอย่างแหละน้องเพนก็ไม่แน่ใจกันเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะอันนี้น้องเพนจะไม่เช็คการ์ดนะได้สีชมพูได้เป็นตัวนี้นะคะการ์ดนี่แหละนี่นะอันข้างในก็กระชื้นแหละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย